วัสดีครับผมแบงค์จิตราบุญเบี้ยครับผู้ประกวดหมายเลข8ผมมาคาวเซ็นเตอร์โมบายรอบคอนเทสต์2015ครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่มาคาวเซ็นเตอร์นะครับมีอะไรน่าสนใจไปชมกันเลยและนี่นะครับคือโซน IT ที่รวบรวมอุปกรณ์ IT ไว้มากมายยังไงไปดูกันนะครับและนี่นะครับคือพื้นทะเลของเรามีแหล่งรวมอาหารอร่อยไว้มากมายเลยนะครับ Ask me what I did with my life. I spent it with you. If I เรียกได้ว่าผมเป็นคนที่ครับสำหรับมาคาวเซ็นเตอร์ทั้งอุปกรณ์ไอทีและรหัสชั้นนำมากมายแล้วอย่าลืมนะครับวันที่28 มีนาคมนี้สำหรับการตรวจมาคาวเซ็นเตอร์โมบายและคอนเทนต์รอบชิงชนะเลิศแบงค์ครับหมายเลข8แจ้งได้เชียร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ